เช้าไปมันไม่ใหญ่แต่ไอ้เนื้อที่ตรงนี้ได้ถามว่าสูงมันระดับใหญ่แตกแล้วแล้วทีนี้ลมแรงลงไปอ่ะสี่คนไปมีมันนี่ตัวนะตลอดสี่คนใครเป็นคุมวะจะขับเรื่อยจะถามทันจะ